ลองจินตนาการดูว่าถ้าวันหนึ่งโลกที่เรารู้จักไม่ใช่โลกที่เราอาศัยอยู่อีกต่อไปถ้าทุกสิ่งที่เคยมอบชีวิตกลับกลายเป็นต้นเหตุของความดับสูญแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหากต้นเหตุนั้นเกิดมาจากดวงอาทิตย์แสงอาทิตย์ที่ส่องสว่างทุกเช้าพลังงานที่ปลุกโลกให้ตื่นและเป็นต้นกำเนิดลมหายใจของสิ่งมีชีวิตแต่ภายใต้แสงอันอบอุ่นนั้นกลับซ่อนพลังงานที่ไม่มีวันหยุดนิ่งพลังงานที่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ทีละองศาและในอีก 1,000 ล้านปีข้างหน้าโลกจะไม่ใช่โลกที่เรารู้จักอีกต่อไป Deep Think Tank ในคลิปนี้จะพาคุณเดินทางข้ามเวลาไปสู่อนาคตอีก 1,000 ล้านปีจากนี้ภายใต้ท้องฟ้าใบเดิมโลกจะไม่เหลือแม้เพียงเงาของความเขียวขจีมหาสมุทรจะเหือดแห้งอากาศจะกลายเป็นพิษและไม่มีสิ่งใดบนผิวโลกที่ดำรงชีวิตได้อีกไม่ใช่เพราะดาวเคราะห์ชนกันไม่ใช่เพราะสงครามนิวเคลียร์แต่เป็นเพราะดวงอาทิตย์ต้นกำเนิดแห่งทุกสิ่งจะกลายเป็นจุดจบของทุกชีวิตบนโลกนี่คือการเปิดเผยอนาคตอันไกลโพ้นด้วยข้อมูลจริงจากแบบจำลองทางดาราศาสตร์คำตอบของคำถามที่ว่าโลกจะเป็นอย่างไรเมื่อดวงอาทิตย์เติบโตจนไม่อาจควบคุมได้และหากทุกสิ่งจบสิ้นในอีก 1,000 ล้านปีจะยังมีสิ่งใดหลงเหลือเป็นหลักฐานว่ามนุษย์เคยมีอยู่นี่คือบทแรกของการเดินทางสู่ห้วงจักรวาลเมื่อดวงอาทิตย์เริ่มเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงภายในที่จะเปลี่ยนสมดุลของทั้งระบบสุริยะไปตลอดกาลดวงอาทิตย์ไม่ได้เป็นเพียงดาวฤกษ์ที่ให้แสงสว่างและความอบอุ่นแต่มันคือโรงงานนิวเคลียร์ขนาดยักษ์ที่ทำงานอย่างต่อเนื่องมาแล้วกว่า 4,600 ล้านปีใจกลางของมันเดือดพล่านด้วยปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์อะตอมของไฮโดรเจนถูกรวมตัวกลายเป็นฮีเลียมปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมาในรูปของแสงและความร้อนที่แผ่ไปทั่วทั้งระบบสุริยะแต่สิ่งที่หลายคนไม่เคยตระหนักคือดวงอาทิตย์กำลังเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาและการเปลี่ยนแปลงนั้นคือเส้นทางสู่จุดจบของโลกจากการศึกษาทางดาราศาสตร์นักวิทยาศาสตร์พบว่าดวงอาทิตย์จะสว่างขึ้นเรื่อยๆเพราะปฏิกิริยาฟิวชั่นในแกนกลางกำลังสะสมฮีเลียมปริมาณมหาศาลแรงดันภายในเพิ่มสูงขึ้นและทำให้ดวงอาทิตย์ขยายขนาดออกช้าๆโดยไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าภายในอีก 1,000 ล้านปีข้างหน้าความสว่างของดวงอาทิตย์จะเพิ่มขึ้นราว 10%ซึ่งเพียงเท่านี้ก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนโลกอย่างถาวรจากอุณหภูมิที่เคยเอื้อต่อสิ่งมีชีวิตจะกลายเป็นอุณหภูมิที่ไม่อาจดำรงชีวิตอยู่ได้เพียงไม่กี่องศาที่เพิ่มขึ้นกลับหมายถึงความต่างระหว่างโลกที่เขียวชอุ่มกับนรกที่ลุกเป็นไฟในขณะเดียวกันพื้นผิวของดวงอาทิตย์ก็เต็มไปด้วยความปั่นป่วนปรากฏการณ์โซลาร์แฟลร์หรือการระเบิดพลังงานบนผิวดาวและการพ่นมวลโคโรนาออกสู่อวกาศได้ปลดปล่อยอนุภาคพลังงานสูงจำนวนมหาศาลซึ่งบางครั้งก็เดินทางมาถึงโลกกระทบกับสนามแม่เหล็กโลกและก่อให้เกิดปรากฏการณ์แสงเหนือที่สวยงามแต่ในอีกมุมหนึ่งพลังงานเหล่านี้อาจก่อให้เกิดพายุสุริยะรุนแรงที่ทำลายดาวเทียมทำให้ระบบสื่อสารล่มและกระทบชั้นบรรยากาศของโลกโดยตรงและทั้งหมดนี้ยังเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเพราะเมื่อพลังงานจากดวงอาทิตย์ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างไม่หยุดยัง้งสิ่งที่จะตามมาไม่ได้มีเพียงความร้อนแต่คือการเปลี่ยนแปลงของสมดุลน้ำในมหาสมุทรเมื่ออุณหภูมิสูงเกินขีดจำกัดมหาสมุทรทั้งโลกจะเริ่มระเหยเมื่อพลังงานจากดวงอาทิตย์เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่เพียงแค่แสงที่สว่างขึ้นแต่เป็นคลื่นพลังงานความร้อนที่ค่อยๆแทรกซึมไปทั่วทั้งชั้นบรรยากาศของโลกนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า
หากอุณหภูมิเฉลี่ยบนพื้นผิวโลกเพิ่มขึ้นเพียง 6-7 องศาเซลเซียสจากค่าปัจจุบันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้สมดุลของน้ำในมหาสมุทรเปลี่ยนไปอย่างรุนแรง ในโลกปัจจุบันน้ำคือปัจจัยสำคัญที่คอยรักษาเสถียรภาพของภูมิอากาศมหาสมุทรทำหน้าที่เสมือนหมอนซับความร้อนที่ช่วยให้โลกยังคงเย็นพอสำหรับสิ่งมีชีวิตแต่เมื่อดวงอาทิตย์ร้อนแรงขึ้นกลไกการซับพลังงานนี้จะเริ่มล้มเหลวทะเลจะเริ่มเดือดไอน้ำจะลอยสู่ชั้นบรรยากาศในปริมาณมหาศาลมากเกินกว่าที่โลกเคยเผชิญและนั่นจะผลักโลกเข้าสู่ภาวะเรือนกระจกขั้นสุด Runaway Greenhouse Effect หรือภาวะเรือนกระจกแบบทวีคูณจะเกิดขึ้นเมื่อไอน้ำทำหน้าที่เหมือนผ้าห่มที่กักเก็บพลังงานจนความร้อนทั้งหมดไม่สามารถระบายออกสู่อวกาศได้อีกจากนั้นจะเกิดวงจรอุบาทอุณหภูมิที่สูงขึ้นทำให้เกิดการระเหยของน้ำมากขึ้นน้ำที่ระเหยมากขึ้นยิ่งกักเก็บความร้อนมากขึ้นและความร้อนที่กักเก็บเพิ่มขึ้นยิ่งทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นไปอีกแม้แต่ภูเขาน้ำแข็งที่แข็งแกร่งที่สุดก็จะละลายจนหมดสิ้นมหาสมุทรทั้งโลกจะเหลือเพียงไอร้อนที่ไม่มีวันดับบางคนอาจสงสัยว่าแล้วฝนจะไม่ตกลงมาหรือคำตอบคือไม่เพราะเมื่อไอน้ำถูกดึงขึ้นสูงเกินระดับที่เมฆสามารถก่อตัวกลไกการควบแน่นจะหยุดทำงานโดยสิ้นเชิงผลลัพธ์ก็คือฝนจะไม่ตกอีกเลยโลกจะเปลี่ยนโฉมหน้าไปตลอดกาลจากดาวเคราะห์ที่เคยเต็มไปด้วยน้ำกลายเป็นโลกแห้งแล้งไร้แม้หยดน้ำสุดท้ายและนี่คือต้นบทแห่งจุดจบในอีกไม่กี่นาทีต่อจากนี้เราจะเดินทางต่อเพื่อค้นหาว่าเมื่อทะเลระเหยหายไปโลกจะกลายเป็นอย่างไรชั้นบรรยากาศจะพลิกผันและออกซิเจนที่หล่อเลี้ยงทุกชีวิตกำลังจะหายไปเมื่อโลกยังคงเต็มไปด้วยชีวิตมหาสมุทรคือสายเลือดที่หล่อเลี้ยงจังหวะแห่งการเวลาแต่ในอีก 1,000 ล้านปีข้างหน้าภาพนั้นจะค่อยๆเลือนหายไปต้นเหตุไม่ใช่หายนะฉับพลันไม่ใช่คลื่นยักษ์ไม่ใช่ภูเขาไฟระเบิดแต่คือความร้อนที่ทวีขึ้นอย่างต่อเนื่องจากดวงอาทิตย์เมื่ออุณหภูมิเฉลี่ยของโลกสูงเกิน 47 องศาเซลเซียสสมดุลของวงจรน้ำก็เริ่มแตกสลายไม่อาจควบคุมได้อีกแม่น้ำทะเลสาบและมหาสมุทรจะค่อยๆระเหยหายไปจากผิวโลกไอน้ำที่สะสมในบรรยากาศกลายเป็นกับดักกักเก็บความร้อนและเมื่อโลกยิ่งอุ่นขึ้นกระบวนการนี้ก็ยิ่งรุนแรงทวีคูณนี่คือจุดเริ่มต้นของภาวะเรือนกระจกขั้นสุดหรือที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า Runaway Greenhouse Effect สถานะที่ไม่มีจุดหยุดพักความร้อนจะสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างไร้ขีดจำกัดพื้นดินแห้งแตกระแหงมหาสมุทรที่เคยเต็มไปด้วยคลื่นลมกลับหยุดนิ่งความชื้นในอากาศหนาแน่นเกินกว่าจะหายใจท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยม่านไอน้ำอันทึบหนาโลกกำลังกลายเป็นหม้อแรงดันไอน้ำยักษ์ภาพความทรงจำของมนุษย์ในอดีตเสียงคลื่นซัดสาดชายหาดและสายฝนจะหายไปตลอดกาลแม้เพียงแอ่งน้ำเล็กๆบนพื้นดินก็จะไม่มีวันเหลืออยู่นี่ไม่ใช่เพียงสมมุติฐานแต่มาจากการคำนวณและแบบจำลองทางวิทยาศาสตร์ที่ชี้ตรงกันว่าโลกอนาคตจะไม่อาจรักษาน้ำไว้ได้อีกทุกโมเลกุลจะลอยสู่ชั้นบรรยากาศกลายเป็นกับดักความร้อนที่ทำลายสมดุลของโลกอย่างสิ้นเชิงการระเหยของน้ำไม่ได้หมายถึงเพียงทะเลที่แห้งเหือดแต่มันคือการถ่ายโอนพลังงานจากผิวโลกสู่ชั้นบรรยากาศไอน้ำที่ลอยขึ้นสูงไม่ได้หายไปไหนแต่มันสะสมอยู่ในชั้นอากาศเบื้องบนและค่อยๆเปลี่ยนเคมีของโลกอย่างเงียบงันเมื่อโมเลกุลของน้ำกลายเป็นส่วนหนึ่งของบรรยากาศพลังในการกักเก็บความร้อนของมันรุนแรงกว่าคาร์บอนไดออกไซด์หลายเท่าและโลกก็จะเข้าสู่ภาวะที่ไม่อาจถอยกลับได้อีกทุกหยดน้ำที่เคยมีกลายเป็นเชื้อเพลิงขับเคลื่อนให้ความร้อนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแม้แต่ฝนจะไม่ตกลงมาอีกต่อไปเพราะไม่มีจุดควบแน่นไม่มีเมฆไม่มีวงจรอากาศดังเดิม
ท้องฟ้าจะเงียบงันและร้อนระอุราวกับเตาอบยักษ์ที่ปิดตายไร้ทางออก การสูญเสียน้ำไม่ได้หมายถึงจุดจบของชีวิตในทันที แต่มันคือการล้มคลืนของสมดุลที่ซับซ้อนที่สุดบนดาวเคราะห์นี้ เพราะน้ำคือหัวใจของการสังเคราะห์แสง คือเบื้องหลังของสภาพอากาศ และคือรากฐานของออกซิเจน เมื่อไม่มีน้ำทุกสิ่งเหล่านี้ก็จะค่อยๆดับสูญ ชั้นบรรยากาศของโลกที่เคยเต็มไปด้วยก๊าซอันจำเป็นต่อการดำรงชีวิตจะค่อยๆแปลสภาพเป็นมวลไอน้ำหนาแน่นปนเปื้อนด้วยก๊าซที่ไร้เสถียรภาพมันจะร้อนหนักอึ้งและอันตรายเกินกว่าจะหายใจและนั่นเองคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เมื่อชั้นบรรยากาศปั่นป่วนอย่างรุนแรงและสิ่งที่เคยเป็นปอดของโลกกลับกลายเป็นกับดักร้อนแรงที่ไร้ออกซิเจนหลงเหลือให้ชีวิตอีกต่อไปการระเหยของมหาสมุทรไม่ได้หมายถึงเพียงการหายไปของน้ำแต่มันคือการจุดชนวนแห่งความเปลี่ยนแปลงที่ลึกลงไปถึงแก่นของโลกเหมือนปฐมบทของหายนะที่ค่อยๆเปิดฉากขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ไอน้ำจำนวนมหาศาลพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้ามันค่อยๆเปลี่ยนส่วนประกอบของชั้นบรรยากาศโดยตรงเมื่อความชื้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องสมดุลทางเคมีที่เคยมั่นคงก็เริ่มสั่นคลอนการแลกเปลี่ยนพลังงานที่เคยเป็นระเบียบกลายเป็นความบิดเบี้ยวระบบหมุนเวียนของอากาศทั่วโลกเริ่มผิดเพี้ยนกระแสลมจากมหาสมุทรที่เคยช่วยกระจายความเย็นกลับหยุดนิ่งกระแสน้ำในทะเลลึกค่อยๆอ่อนแรงและหยุดไหลเวียนมหาสมุทรที่เคยเต็มไปด้วยชีวิตค่อยๆกลายเป็นผืนน้ำที่นิ่งเงียบไร้การเคลื่อนไหวเมื่อพลังงานของโลกหยุดหมุนเวียนทุกสิ่งเหมือนหยุดนิ่งแต่นั่นไม่ใช่ความสงบแต่มันคือพายุเงียบที่กำลังเปลี่ยนโลกพายุที่ไม่มีลมไม่มีฝนแต่เต็มไปด้วยพลังแห่งการล่มสลายเมฆฝนไม่ก่อตัวอีกต่อไปฤดูกาลหยุดเคลื่อนไหวความแปรปรวนที่เคยทำให้ธรรมชาติมีชีวิตถูกแทนที่ด้วยความเงียบที่กดทับทุกสิ่งท้องฟ้าดูราวกับถูกคลุมด้วยม่านควันโลกค่อยๆติดกับดักแห่งความนิ่งงันอุณหภูมิยังคงสูงขึ้นไม่หยุดภายใต้แสงแดดที่ร้อนแรงต้นไม้ที่เคยพึ่งพาแสงเพื่อสร้างพลังงานกลับไม่อาจทนต่อความโหดร้ายของดวงอาทิตย์ได้อีกใบเขียวสดกลายเป็นแผ่นแห้งกรอบแตกเป็นผงทันทีที่สัมผัสการสังเคราะห์แสงหยุดลงโดยสิ้นเชิงต้นไม้ยืนตายดินแตกร้าวเป็นเส้นลึกท้องฟ้าเปลี่ยนสีจากฟ้าใสที่คุ้นตากลายเป็นโทนส้มแดงหม่นคล้ำโลกที่เคยเป็นบ้านของชีวิตค่อยๆกลายเป็นภาพเงาของความตายเมื่อไม่มีพืชการสังเคราะห์แสงก็สิ้นสุดและนั่นหมายความว่าไม่มีออกซิเจนใหม่เกิดขึ้นอีกสิ่งมีชีวิตที่เคยพึ่งพาอากาศเพื่อหายใจกำลังนับถอยหลังสู่จุดสิ้นสุดร่วมกันเมื่อพืชไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้กระบวนการผลิตออกซิเจนก็หยุดลงและในไม่ช้าโลกจะเข้าสู่ภาวะขาดออกซิเจนอย่างต่อเนื่องชั้นบรรยากาศเริ่มแปรปรวนอย่างรุนแรงฝุ่นควันจากพื้นดินที่แตกระแหงถูกพัดขึ้นสู่เบื้องบนเมฆปราศจากหยดน้ำฝนไม่ตกอีกต่อไปภายในเวลาไม่ถึง1 ล้านปีออกซิเจนจะเลือนหายไปจากโลกเกือบหมดสิ้นไม่ใช่เพราะมันระเหยออกสู่อวกาศแต่เพราะไม่มีสิ่งใดสร้างมันขึ้นมาใหม่ผลกระทบไม่ได้จำกัดอยู่แค่การหายใจของสิ่งมีชีวิตเพราะออกซิเจนคือหัวใจของการเผาผลาญพลังงานในเซลล์ทุกชนิดเมื่อมันหมดไประบบชีวภาพทั้งระบบก็หยุดทำงานนั่นหมายถึงจุดสิ้นสุดของการสร้างสารอินทรีย์ไม่มีพืชไม่มีแพลงก์ตอนไม่มีห่วงโซ่อาหารและไม่มีการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศอีกต่อไปสิ่งมีชีวิตที่เคยพึ่งพากันในระบบนิเวศจะเริ่มทยอยตายลงเริ่มจากสิ่งมีชีวิตที่ต้องการพลังงานสูงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนกและนักล่าขนาดใหญ่จากนั้นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กกว่าจะทยอยล้มตามแม้พวกมันต้องการพลังงานน้อยกว่าแต่ก็ไม่อาจหนีความจริงจากการขาดออกซิเจนได้ชั้นบรรยากาศของโลกซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นเกราะกำบังอันมั่นคงจะค่อยๆกลายเป็นมวลอากาศนิ่งสนิทไร้การเคลื่อนไหว
ไม่มีพายุ ไม่มีลม ไม่มีมรสุม การแล่งเปลี่ยนพลังงานระหว่างมหาสมุทรกับชั้นบรรยากาศหยุดลงโดยสมบูรณ์ โลกเข้าสู่สภาพนิ่งตายทางอุตุนิยมวิทยา โดยภาพรวมโลกจะไร้ซึ่งการเคลื่อนไหวของกลไกธรรมชาติ มันกลายเป็นดาวเคราะห์ที่เงียบสงัด ไม่มีชีวิต ไม่มีเสียง และไม่มีออกซิเจน แต่ถึงแม้ทุกสิ่งจะดับเงียบ ใต้พื้นพิภพที่ลึกลงไปหลายกิโลเมตร ยังคงมีบางสิ่งแอบซ่อนอยู่ ท่ามกลางความร้อนจัดและแรงดันมหาศาล แบคทีเรียบางสายพันธุ์ยังคงมีชีวิตรอด พวกมันอาจเป็นสิ่งมีชีวิตสุดท้ายของโลก และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่จะตามมาในไม่ช้า การสูญพันธุ์ครั้งสุดท้าย เมื่อโลกไร้น้ำ ไร้พืช และไร้ออกซิเจน สิ่งมีชีวิตที่เคยเดินบนผืนดินต้องเผชิญความจริงที่โหดร้ายที่สุด โลกทั้งใบกำลังเดินทางสู่การสูญพันธุ์ครั้งสุดท้าย การปิดฉากของประวัติศาสตร์ชีวิตที่ยาวนานนับพันล้านปี สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่คือผู้ล้มลงลำดับแรก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม รวมถึงมนุษย์ต้องการออกซิเจนในปริมาณสูงเพื่อมีชีวิต แต่เมื่อพลังงานที่เคยไหลเวียนในระบบนิเวศหยุดลง ห่วงโซ่อาหารก็แตกสลายเป็นเสี่ยงๆ ไม่มีการล่า ไม่มีการกินต่อ ทุกอย่างหยุดนิ่ง สัตว์นักล่ากลายเป็นเหยื่อของความอดอยาก สัตว์กินพืชขาดอาหารจนล้มตาย และในที่สุดทุกเผ่าพันธุ์ต่างมาลายหายไป เหลือเพียงความเงียบอันเย็นชา สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กบางชนิดยังคงทนอยู่ได้อีกครู่หนึ่ง แมลงบางชนิด แบคทีเรีย และจุลชีพ แต่แม้จะประหยัดพลังงานเพียงใด พวกมันก็ไม่อาจทนต่อความร้อนที่สูงเกิน100 องศาเซลเซียส และไม่อาจเอาชนะสภาวะโลกที่ไร้ความปราณี ความร้อนจากดวงอาทิตย์สะสมต่อเนื่องทุกวัน ไม่มีเมฆ ไม่มีน้ำ ไม่มีการระบายพลังงาน โลกเปรียบดังเตาอบขนาดมหึมาที่ไม่เคยหยุดทำงาน ไม่มีที่หลบภัย ไม่มีมุมใดที่ปลอดภัยอีกต่อไป ใต้พื้นดินลึกลงไปหลายกิโลเมตร ยังคงมีแหล่งน้ำใต้ดินที่ร้อนจัด ซ่อนอยู่ในรอยแยกของเปลือกโลก ที่นั่นกลายเป็นที่หลบภัยสุดท้ายของชีวิต แต่ไม่ใช่ชีวิตในแบบที่มนุษย์เคยรู้จัก ในความมืดมิดลึกใต้พิภพ ไร้แสง ไร้ออกซิเจน และปราศจากสารอาหารจากผิวโลก ยังคงมีสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่ยังดำรงอยู่ได้ด้วยพลังงานจากปฏิกิริยาเคมี แบคทีเรียใต้ดิน สิ่งมีชีวิตเล็กจิ๋วที่แข็งแกร่งเหนือจินตนาการ คือสิ่งมีชีวิตสุดท้ายที่ยังยืนยันว่า โลกยังมีชีวิต มันไม่ต้องการออกซิเจน ไม่ต้องการแสง ต้องการเพียงแค่แร่ธาตุ ความร้อนและเวลา มันคือบทสรุปสุดท้ายของวิวัฒนาการทั้งหมด และเป็นหลักฐานสุดท้ายของสิ่งที่ครั้งหนึ่งเรียกว่าชีวิตบนโลก นี่คือชะตากรรมที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ เรื่องราวของโลกที่เคยเต็มไปด้วยแสง สี และเสียงของชีวิต แต่สุดท้ายกลับเหลือเพียงความเงียบงันที่ไม่มีวันสิ้นสุด ในอดีต เมืองคือสัญลักษณ์ของความรุ่งเรือง เป็นภาพแทนของอารยธรรมที่ถักทอขึ้นจากความฝัน เทคโนโลยี และความหวังของมนุษย์ แต่ในอีก 1,000 ล้านปีข้างหน้า เมืองเหล่านั้นอาจหลงเหลือเพียงโครงสร้างร้างที่นิ่งเงียบอยู่ท่ามกลางเปลวแดดอันแผดเผา ตึกระฟ้าที่เคยเป็นศูนย์กลางของโลกเศรษฐกิจ อาจยืนโดดเดี่ยวท่ามกลางภูมิประเทศที่แห้งแล้งเหมือนทะเลทราย หน้าต่างกระจกแตกร้าวจากความร้อน คอนกรีตผุกร่อนจนกลายเป็นผง และโครงเหล็กถูกกัดกร่อนด้วยรังสีจากดวงอาทิตย์ที่รุนแรงเกินกว่าชีวิตจะทนไหว นี่ไม่ใช่ฉากจากนิยายวิทยาศาสตร์ แต่มันคือปลายทางของการเปลี่ยนแปลงทางดาราศาสตร์ เมื่อโลกไม่อาจต้านทานพลังงานที่เพิ่มขึ้นของดวงอาทิตย์ได้อีกต่อไป เมืองที่เคยคึกคักจึงกลายเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความทรงจำ ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ ไม่มีแสงจากหน้าจอ ไม่มีคลื่นวิทยุใดแผ่กระจาย ทุกสิ่งนิ่งสนิท ในซากเมืองแห่งอนาคตยังหลงเหลือร่องรอยของสิ่งที่เคยมี รถยนต์ที่ถูกทิ้งไว้ในลานจอด สนิมเกาะกินทั่วทั้งคัน
สนามกีฬาไร้เสียงเชียร์ถนนที่แตกร้าวจนต้นไม้ป่าขึ้นแทรกทะลุพื้นคอนกรีตและตามซอกตึกป้ายร้านค้าที่ซีดจางยังพอมองเห็นชื่อแบรนด์ที่เคยครองโลกมนุษย์หายไปจากโลกใบนี้แล้วบางทีอาจอพยพไปยังดาวเคราะห์อื่นหรือไม่ก็อาจสูญพันธุ์ไปพร้อมกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงจนอยู่อาศัยไม่ได้ไม่มีใครรู้แน่ชัดสิ่งที่ยังคงอยู่คือภาพสะท้อนอันเงียบงันของคำถามที่ยังไร้คำตอบอารยธรรมที่เคยสร้างตึกระฟ้าสร้างอาณาจักรเทคโนโลยีและสำรวจห้วงอวกาศจบลงเพียงเท่านี้หรือเศษซากของชีวิตในเมืองใหญ่บัดนี้กลายเป็นซากเงียบของวันวานโรงเรียนที่ไม่มีนักเรียนสถานีรถไฟที่ไม่มีขบวนใดมาถึงและบ้านเรือนนับพันหลังที่เปิดหน้าต่างไว้แต่ไม่มีใครกลับมาอีกเลยซากอาคารถนนร้างล้วนถูกอาบด้วยรังสีที่เข้มข้นขึ้นในทุกวินาทีภาพฝันของอารยธรรมมนุษย์จึงไม่ใช่เพียงเรื่องแต่งในจินตนาการแต่มันคือความเป็นไปได้เมื่อธรรมชาติของดวงอาทิตย์ไม่เคยหยุดเปลี่ยนแปลงและเมื่อโลกไม่อาจหลีกหนีได้สิ่งที่ตามมาคือชะตากรรมที่ไม่อาจย้อนคืนไม่มีเมืองใดคงอยู่ชั่วนิรันดร์ไม่มีเทคโนโลยีใดที่ทนต่อการเวลาได้ตลอดกาลเมืองที่ร้างจะหลอมรวมกลายเป็นส่วนหนึ่งของพื้นผิวโลกพื้นผิวที่กำลังเปลี่ยนแปลงสู่อุณหภูมิสุดขั้วและในที่สุดแม้แต่คำว่าเมืองเองก็จะเลือนหายไปจากความทรงจำของจักรวาลเมืองร้างที่เคยมีชีวิตจะถูกลบเลือนไปอย่างช้าๆเหลือเพียงแผ่นดินที่แผดเผาพร้อมจะก้าวเข้าสู่ขั้นถัดไปของโชคชะตาการกลายเป็นดาวเคราะห์ที่ตายแล้วเมื่อไอน้ำสุดท้ายระเหยจากพื้นผิวของโลกเมื่อหยดน้ำสุดท้ายกลายเป็นไอในอากาศที่ร้อนเกินทนโลกก็ไม่อาจกลับมาเป็นเช่นเดิมได้อีกต่อไปพื้นผิวของดาวกลายเป็นแผ่นดินที่แตกระแหงไม่มีมหาสมุทรไม่มีแม่น้ำไม่มีแม้แต่ไอเย็นของละอองฝนอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกพุ่งทะลุเกิน100องศาเซลเซียสสูงเกินกว่าที่ของเหลวใดๆจะดำรงอยู่ได้สิ่งที่เคยเป็นแหล่งน้ำกลายเป็นหลุมลึกที่แห้งแล้งทะเลสาบกลายเป็นเพียงแอ่งฝุ่นและมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาลในอดีตหลงเหลือเพียงพื้นดินที่แตกระแหงสุดลูกหูลูกตาชั้นบรรยากาศของโลกไม่สามารถรองรับการหายใจได้อีกต่อไปไม่มีออกซิเจนไม่มีไนโตรเจนสิ่งที่ล่องลอยอยู่คือโมเลกุลของก๊าซพิษและฝุ่นโลหะนี่ไม่ใช่ชั้นบรรยากาศอีกแล้วแต่มันคือม่านพิษที่โอบล้อมดาวดวงหนึ่งซึ่งกำลังจะตายแรงกดดันจากความร้อนทำให้ผิวโลกแปลเปลี่ยนอย่างมหาศาลเปลือกโลกเคลื่อนตัวโดยปราศจากสิ่งมีชีวิตแผ่นดินปริแตกเป็นร่องลึกแมกมาถูกดันขึ้นจากใต้พื้นพิภพแล้วค่อยๆปกคลุมผิวดาวอย่างช้าๆหากมองจากอวกาศโลกจะดูคล้ายกับดาวศุกร์มากขึ้นทุกทีดาวเคราะห์สีทองแดงที่ปกคลุมด้วยเมฆกรดซัลฟิวริกและพื้นผิวที่ร้อนจัดเกิน400องศาเซลเซียสความเป็นพี่น้องของดาวทั้งสองถูกหลอมรวมเข้าด้วยกันด้วยชะตากรรมเดียวกันมนุษย์เคยจินตนาการถึงนรกแต่ไม่มีนรกใดเลวร้ายเท่าความเป็นจริงที่เกิดขึ้นตามกฎธรรมชาติไม่มีไฟนรกใดร้อนแรงเท่าพลังของดวงอาทิตย์ที่ยังคงขยายตัวอย่างช้าๆแต่ไม่เคยหยุดบนผิวโลกในเวลานั้นไม่มีสิ่งใดหลงเหลือที่บ่งบอกว่าเคยมีสิ่งมีชีวิตไม่มี DNA ไม่มีเซลล์ไม่มีแม้แต่แบคทีเรียทุกอย่างถูกลบหายไปด้วยความร้อนและการเวลาพื้นผิวกลายเป็นเปลือกแข็งสีของโลกค่อยๆเปลี่ยนผ่านจากน้ำเงินเขียวเหลืองส้มและสุดท้ายกลายเป็นทองแดงราวกับร่างกายที่ถูกแผดเผาโดยไร้เสียงร้องไม่มีใครได้ยินไม่มีใครอยู่เพื่อบันทึกโลกได้กลายเป็นดาวเคราะห์ที่ตายสนิทแล้วอย่างแท้จริงและในจังหวะเดียวกันนั้นเองเมื่อพื้นผิวเงียบงันเมื่อบรรยากาศไร้เสียงเมื่อแรงโน้มถ่วงไม่ได้ดึงดูดสิ่งใดอีกไม่คำถามใหม่ก็เริ่มต้นขึ้น
หากไม่มีสิ่งมีชีวิตใดเหลืออยู่บนโลกแรงโน้มถ่วงของมันยังมีความหมายอยู่อีกหรือไม่โลกยังคงมีอิทธิพลต่อระบบสุริยะหรือเปล่าหรือว่ามันเพียงลอยผ่านการเวลาไปอย่างเงียบงันนี่คือจุดเริ่มต้นของคำถามใหม่คำถามที่ว่าเมื่อดาวเคราะห์หมดสิ้นซึ่งสิ่งมีชีวิตมันจะยังส่งผลต่อจักรวาลได้อีกหรือไม่และโลกที่ว่างเปล่าจะยังมีบทบาทใดหลงเหลืออยู่ในระบบสุริยะนี้หรือเปล่าโลกที่เคยเต็มไปด้วยมหาสมุทรมีท้องฟ้าครามมีสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนบัดนี้กลับเหลือเพียงดาวเคราะห์แห้งแล้งที่ไร้แม้แต่เสียงลมหายใจสุดท้ายแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าโลกจะหยุดนิ่งวงโคจรยังดำเนินต่อไปแรงโน้มถ่วงยังคงปฏิบัติหน้าที่ของมันแต่ทั้งหมดนั้นจะเกิดขึ้นอย่างเงียบงันในจักรวาลที่ไร้ผู้สังเกตการไม่มีสิ่งมีชีวิตหลงเหลือบนโลกอาจดูเป็นเรื่องเล็กน้อยในระดับจักรวาลแต่ในมิติของความหมายนั่นคือการลบเลือนของการรับรู้โดยสิ้นเชิงโลกยังโคจรรอบดวงอาทิตย์เช่นเดิมแต่ไม่มีผู้ใดอีกแล้วที่จะบันทึกหรือจดจำการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นไม่มีอารยธรรมใดที่จะคำนวณระยะห่างของดวงดาวไม่มีนักดาราศาสตร์คนใดที่จะเงยหน้ามองฟ้ายามค่ำคืนอีกต่อไปแรงโน้มถ่วงของโลกยังคงทำงานอย่างแม่นยำแต่ทุกการเคลื่อนไหวได้กลายเป็นเพียงปฏิกิริยาในเอกภพที่ไร้พยานไม่มีตาที่มองเห็นไม่มีจิตที่เข้าใจแม้ทุกการเคลื่อนไหวของดาวเคราะห์จะยังคงอยู่ภายใต้แรงโน้มถ่วงและสมการของจักรวาลแต่หากไม่มีผู้สังเกตการความมีอยู่ก็ไร้ซึ่งความหมายเมื่อไม่มีสิ่งมีชีวิตหลงเหลืออยู่เลยแม้แต่แบคทีเรียก็สูญสิ้นโลกจะยังคงหมุนและโคจรต่อไปแต่จะไม่มีสิ่งใดที่เรียกว่าประวัติศาสตร์โลกจะกลายเป็นวัตถุหนึ่งในเอกภพว่างเปล่าไร้ความทรงจำไม่ต่างจากก้อนหินที่ลอยอยู่ในอวกาศที่ไม่มีใครเคยรู้ว่าเคยมีชีวิตปกคลุมอยู่บนนั้นการดำรงอยู่ของโลกในฐานะดาวเคราะห์จึงหลงเหลือเพียงแรงที่เคลื่อนไปตามกลไกของฟิสิกส์ไม่ใช่ความหมายที่ฝังอยู่ในใจของสิ่งมีชีวิตเมื่อไม่มีมนุษย์ไม่มีภาษาไม่มีแม้แต่การตั้งคำถามสิ่งที่ยังคงดำรงอยู่ก็คือจักรวาลแต่ไม่มีสิ่งใดอีกแล้วที่จะสื่อความหมายของการมีอยู่หากไม่มีผู้รับรู้การมีอยู่จะยังมีความหมายหรือไม่คำถามนี้กลายเป็นหัวใจของฟิสิกส์เชิงควอนตัมและเป็นรากฐานของปรัชญาทุกยุคสมัยจักรวาลที่ไม่มีผู้สังเกตการจะยังเรียกได้ว่าจักรวาลอยู่หรือไม่คำถามนี้กำลังนำเราไปสู่บทถัดไปของการสำรวจไม่ใช่บทที่ว่าด้วยดวงดาวแต่เป็นบทที่ตั้งคำถามกับการมีอยู่เองหากไม่มีมนุษย์จักรวาลจะรู้หรือไม่ว่าเราเคยมีอยู่เมื่อเสียงจากธรรมชาติหายไปจากโลกไม่มีคลื่นลมไม่มีนกร้องไม่มีแม้แต่เสียงของสิ่งมีชีวิตใดแต่ยังคงมีเสียงบางอย่างดังก้องอยู่ในความเงียบเสียงที่มนุษย์เคยบันทึกเอาไว้เสียงดนตรีเสียงสนทนาเสียงแห่งยุคสมัยที่ล่วงเลยและเสียงเหล่านั้นได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งผ่านลำโพงบลูทูธมาแชลคิวเบิร์นทรีด้วยดีไซน์วินเทจสุดคลาสสิกและเสียงเบสที่ทรงพลังจนสั่นสะเทือนทุกโมเลกุลมันไม่ได้แค่เล่นเพลงแต่มันคือการปลุกความทรงจำของทั้งยุคสมัยดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเพราะเสียงที่ดีไม่ได้เป็นเพียงแค่ความบันเทิงแต่มันคือประวัติศาสตร์ที่ถูกเล่าผ่านคลื่นเสียงหากวันหนึ่งสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกสูญสิ้นไปจนหมดไม่มีสิ่งใดหลงเหลือที่จะจดจำอดีตอันยิ่งใหญ่ของเผ่าพันธุ์คำถามหนึ่งค่อยๆก่อตัวท่ามกลางความเงียบที่ปกคลุมในจักรวาลอันกว้างใหญ่จะยังมีสิ่งใดหลงเหลือไหมที่บ่งบอกว่ามนุษย์เคยมีอยู่จริงในโลกที่เงียบงันไม่มีเสียงไม่มีภาษาไม่มีผู้สังเกตยังสามารถพูดได้อีกหรือไม่ว่าสิ่งนั้นมีอยู่จริง หากไม่มีดวงตาที่เฝ้ามองไม่มีสมองที่แปลความ
ไม่มีจิตสำนึกที่จะตั้งคำถามทุกสิ่งที่ยังเหลืออยู่จะยังคงมีความหมายหรือไม่สิ่งที่เราเรียกว่าความจริงอาจไม่ใช่แค่การมีอยู่ของสสารหรือพลังงานแต่มันมีความหมายก็ต่อเมื่อมีใครบางคนรับรู้และตีความมันได้และเมื่อสิ่งมีชีวิตทั้งหมดสูญสิ้นเมื่อไม่มีจิตไม่มีสมองไม่มีใครเฝ้ามองสิ่งที่ยังเหลืออยู่ยังเรียกว่าความจริงได้อยู่หรือไม่หรือมันก็แค่ดำรงอยู่โดยไร้ความหมายตลอดประวัติศาสตร์มนุษย์เคยเชื่อว่าโลกคือศูนย์กลางของทุกสิ่งแต่เมื่อเรามองผ่านกล้องโทรทัศน์เรากลับพบว่าโลกเป็นเพียงฝุ่นผงเล็กๆในความเวิ้งว้างและแม้เราจะเล็กเพียงใดจิตสำนึกของเราก็ยังทำหน้าที่เป็นพยานให้จักรวาลเพราะหากไม่มีใครเฝ้ามองมันอาจไม่เคยเกิดขึ้นสำหรับใครเลยมีแนวคิดในฟิสิกส์ควอนตัมที่ชวนให้คิดว่าสิ่งต่างๆในจักรวาลอาจยังไม่เป็นจริงจนกว่าจะมีใครบางคนเฝ้ามองถ้าไม่มีใครมองมันเลยสิ่งเหล่านั้นก็อาจไม่เคยอยู่ในสภาพที่ชัดเจนจักรวาลอาจไม่ได้เป็นสิ่งที่เป็นอยู่ตลอดเวลาแต่มันอาจเป็นแค่ความเป็นไปได้ที่รอการรับรู้เท่านั้นเมื่อมองให้ลึกลงไปความเป็นมนุษย์คือศิลปะแห่งการรับรู้และการตีความเราเปลี่ยนจักรวาลที่เงียบงันให้กลายเป็นเรื่องเล่าเปลี่ยนความว่างเปล่าให้กลายเป็นบทกวีแห่งการดำรงอยู่ถ้าไม่มีมนุษย์สิ่งที่ยังหลงเหลืออาจเป็นเพียงพลังงานและกฎฟิสิกส์ที่ไร้หัวใจไม่มีประวัติศาสตร์ไม่มีความเข้าใจไม่มีความหมายให้ใครได้รู้เพราะความหมายต้องอาศัยผู้ตีความบางทีจุดประสงค์ของการมีอยู่อาจไม่ใช่เพื่อเปลี่ยนแปลงจักรวาลแต่อาจเพื่อรับรู้มันบอกเล่ามันและเติมความหมายให้มันแม้จะเป็นเพียงชั่วครู่เดียวของการเวลาแต่นั่นก็อาจเพียงพอเมื่อช่วงเวลานั้นจบลงเมื่อไม่มีใครหลงเหลืออยู่จักรวาลอาจยังดำรงอยู่ต่อไปแต่จะไม่มีเรื่องราวอีกต่อไปไม่มีใครจารึกไม่มีแม้แต่เงาของความทรงจำและคำถามหนึ่งก็จะกลับมาอีกครั้งอะไรคือบทบาทสุดท้ายของโลกเมื่อโลกเลือนหายไปเมื่อสิ่งมีชีวิตสูญสิ้นระบบสุริยะยังคงโคจรไปตามแรงโน้มถ่วงแม้ไม่มีใครคอยเฝ้าดูอีกแล้วมันจะยังอยู่ต่อไปแต่ความทรงจำของสิ่งที่เคยเป็นจะไม่มีวันย้อนกลับมาและคำถามหนึ่งก็จะกลับมาอีกครั้งอะไรคือบทบาทสุดท้ายของโลกเมื่อโลกเลือนหายไปเมื่อสิ่งมีชีวิตสูญสิ้นระบบสุริยะยังคงโคจรไปตามแรงโน้มถ่วงแม้ไม่มีใครคอยเฝ้าดูอีกแล้วมันจะยังอยู่ต่อไปแต่ความทรงจำของสิ่งที่เคยเป็นจะไม่มีวันย้อนกลับมาตลอดช่วงเวลาที่ยาวนานโลกเคยเป็นบ้านของชีวิตนับไม่ถ้วนจากจุลินทรีย์ยุคบรรพกาลสู่เผ่าพันธุ์ที่สร้างตึกระฟ้าขึ้นกลางผืนแผ่นดินแต่ทั้งหมดนั้นกำลังมุ่งหน้าสู่บทสุดท้ายภายใต้อิทธิพลจากดวงอาทิตย์ที่ทวีความรุนแรงขึ้นทุกวันอุณหภูมิโลกพุ่งสูงขึ้นอย่างไม่หยุดยั้งชั้นบรรยากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างไร้เสถียรภาพธรรมชาติค่อยๆเสื่อมถอยจากป่าไม้สู่มหาสมุทรโลกค่อยๆแปรเปลี่ยนจากดาวเคราะห์สีฟ้ากลายเป็นดาวเคราะห์ที่ว่างเปล่าแม้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดจะสูญพันธุ์แม้จะไม่มีสิ่งใดเหลืออยู่บนผิวโลกอีกต่อไปดวงอาทิตย์ก็จะยังเปล่งแสงต่อไปอีกนับพันล้านปีจากนี้มันจะยังให้แสงแก่ดาวดวงอื่นในระบบสุริยะยังคงเป็นแรงดึงดูดที่ประคองวงโคจรของดาวเคราะห์ท่ามกลางความเงียบงันของโลกที่ไร้สิ่งมีชีวิตจักรวาลยังคงดำเนินไปราวกับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงดาวเคราะห์อื่นยังคงโคจรภายใต้แรงโน้มถ่วงตามกฎของธรรมชาติสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่เคยมีอยู่บนโลกจะไม่ทิ้งแม้แต่ร่องรอยในสมการของแรงโน้มถ่วงหรือพลังงานใดๆบางทีนั่นอาจคือบทเรียนสำคัญที่จักรวาลกำลังบอกเราไม่มีสิ่งใดแม้แต่เผ่าพันธุ์ที่เคยยิ่งใหญ่จะต้านทานการเวลาได้เมื่ออารยธรรมเลือนหายเมื่อสิ่งปลูกสร้างพังทลายจักรวาลก็ยังคงเคลื่อนไปตามทางของมัน
แม้โลกจะกลายเป็นดาวร้างดวงจันทร์ก็จะยังโคจรรอบมันต่อไปแม้จะไม่มีใครเหลืออยู่เพื่อเงยหน้าขึ้นมองโลกก็จะยังคงหมุนรอบตัวเองแม้จะไม่มีผู้ใดเฝ้ารอแสงแรกของวันใหม่อีกแล้วและที่อีกฟากหนึ่งของห้วงเวลาดาวฤกษ์ดวงใหม่ยังคงเกิดขึ้นดาวเคราะห์ยังคงก่อตัวเปลี่ยนแปลงและหมุนเวียนไม่มีสิ่งใดสามารถหยุดยั้งจักรวาลได้ไม่ว่าโลกจะมีอยู่หรือไม่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีวันหยุดนิ่งคำถามสุดท้ายจึงไม่ใช่เรื่องของอนาคตแต่เป็นคำถามสำคัญที่เกี่ยวข้องกับปัจจุบันก่อนที่วันสุดท้ายของโลกจะมาถึงเราจะเลือกใช้ช่วงเวลานี้ไปกับสิ่งใดจะใช้ชีวิตแค่ปล่อยให้วันเวลาผ่านไปหรือจะลุกขึ้นเพื่อสร้างบางสิ่งที่มีความหมายเพื่อทำความเข้าใจจักรวาลที่เราเป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งในนั้นเพื่อให้การดำรงอยู่ไม่จางหายไปเปล่าๆแม้จักรวาลจะไม่มีวันหยุดเดินแม้ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไปแต่ระหว่างจุดเริ่มต้นและจุดจบยังมีเวลาที่เราถูกมอบให้และนั่นคือของขวัญที่ประเมินค่าไม่ได้เมื่อวันนั้นมาถึงเมื่อโลกเหลือเพียงเงาในระบบสุริยะจักรวาลอาจไม่มีหน่วยความจำสำหรับมนุษย์แต่ความจริงที่ไม่มีอะไรลบเลือนได้ก็คือเคยมีบางสิ่งที่เฝ้ามองดาวดวงนี้อย่างตั้งใจเคยมีคำถามเคยมีความฝันเคยมีความรักและความพยายามจะเข้าใจสิ่งที่อยู่ไกลเกินเอื้อมในจักรวาลที่เงียบเย็นโลกเคยเป็นสถานที่ที่อบอุ่นที่สุดและในกระแสเวลาอันไร้ที่สิ้นสุดแม้จักรวาลจะไม่หลงเหลือร่องรอยใดของสิ่งที่เคยเกิดขึ้นบนโลกแต่ทั้งหมดนั้นคือสิ่งที่โลกเคยเป็นก่อนที่เวลาจะกลืนหายไปนี่คือโลกดาวเคราะห์ที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยชีวิตก่อนที่ดวงอาทิตย์จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งไปตลอดกาลขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันกับเราและพบกันใหม่ในตอนต่อไปของ Deep Think Tank สวัสดีครับ